ในโลกยุคที่ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นั้นกำลังค่อยๆเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นทุกขณะเราใช้ AI ในการทำงานทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นในหลายๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพหรือคลิปต่างๆที่เราพบเห็นผ่านสื่อนั้นบางครั้งก็แยกไม่ออกครับว่ามีอยู่จริงหรือเป็นเพียงแค่การใช้ AI ทำขึ้นมาคลิปนี้อับดุลไฮทูบรวบรวมเอา9สถานที่สุดมหัศจรรย์เหนือจินตนาการที่หากไม่บอกก็คงคิดว่าใช้ AI สร้างขึ้นมาจนทำให้อดคิดไม่ได้ครับว่าแท้จริงแล้วธรรมชาติและฝีมือของมนุษย์เรานั้นยิ่งใหญ่กว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่หลายเท่าตัวสร้างสุขภาพสมองที่แข็งแรงด้วยคุณประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระ2ชนิดอย่างฟลาโวนอยด์และเทอร์ปินอยด์สกัดจากใบแปดก๊วยของญี่ปุ่นมีส่วนช่วยในการไหลเวียนเลือดไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเจแปนกิงโกบิโลบาจาก Clarity ทางเลือกเพื่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืนดูแลสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างยืนยาวศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/ginkgo biloba หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. หลุมยุบเสี่ยวไจ้เทียนเคิงประเทศจีนตั้งอยู่ที่เขตเฟิ่งเจียนครฉงชิ่งที่นี่เป็นหลุมยุบตามธรรมชาติที่ลึกที่สุดในโลกราว626เมตรความกว้างของหลุมคือ537เมตรสามารถนำตึกระฟ้าอย่างตึก Empire State มาใส่ลงในหลุมได้อย่างสบายๆหลุมยุบนี้เกิดจากการก่อตัวทางธรณีวิทยาจากการกัดเซาะของแม่น้ำใต้ดินที่ค่อยๆละลายและพัดพาหินปูนออกไปตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีจนเกิดเป็นระบบนิเวศเฉพาะตัวประกอบไปด้วยน้ำตกสูง46เมตรและแม่น้ำใต้ดิน 8.5 กิโลเมตรด้านล่างยังเป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าหายากโดยหลุมนี้เพิ่งจะมีการค้นพบอย่างเป็นทางการโดยนักสำรวจชาวอังกฤษเมื่อปี 1994 ก่อนที่ทางการจีนจะเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถชมความงดงามของหลุมยุบนี้ได้บางส่วนมีเส้นทางเดินป่าตามพื้นที่ที่กำหนดเพื่อให้มีโอกาสได้ใกล้ชิดธรรมชาติแต่ก็ป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด 2. ทะเลสาบสีเลือดแทนซาเนียทะเลสาบน้ำเค็มแห่งนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าทะเลสาบนาตรอนตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศแทนซาเนียในทวีปแอฟริกามีค่าความเป็นด่างและอุณหภูมิที่สูงกว่าทะเลสาบทั่วไปโดยสีแดงหรือสีเลือดที่เห็นเกิดจากสารแคโรทีนอยด์เม็ดสีที่มาจากการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในทะเลสาบคือฮาโลแบคทีเรียและสาหร่ายดันนาเรียลล่าซาลินาที่ปรากฏสีแดงเข้มขึ้นเมื่อความเข้มข้นของเกลือและแร่ธาตุในน้ำเพิ่มขึ้นจนสัตว์น้ำโดยทั่วไปไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ต้องเป็นพันธุ์พิเศษที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ตลอดจนนกฟลาเมงโกพันธุ์ที่มีขนาดเล็กซึ่งชอบหากินอยู่โดยรอบทะเลสาบ 3. หาดไดมอนด์บีชไอซ์แลนด์ก้อนน้ำแข็งใหญ่น้อยสีขาวใสราวกับเพชรปรากฏให้เห็นทั้งที่ลอยตัวอยู่ในน้ำและบนฝั่งตัดกับหาดทรายสีดำที่เกิดจากภูเขาไฟทำให้เกิดทัศนียภาพที่ดูแปลกตาบริเวณโยคูซาลอนทะเลสาบทานน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในไอซ์แลนด์ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นและลับขอบฟ้าและไม่ว่าจะมาเยือนกี่ครั้งนักท่องเที่ยวก็จะได้ภาพที่ต่างออกไปในแต่ละฤดูกาลเพราะการละลายของก้อนน้ำแข็งทำให้รูปทรงเปลี่ยนไปได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนเคยและหากโชคดีก็จะได้พบกับแมวน้ำหรือวาฬเพชฌฆาตที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ 4. หาดสีชมพูเกาะโคโมโดอินโดนีเซียหาดทรายสีหวานตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าใสที่สามารถมองเห็นแนวปะการังในทะเลทำให้ชายหาดแห่งนี้มีความโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวอันเกิดจากการที่เศษปะการังสีแดงที่ถูกคลื่นซัดเข้าหาฝั่งมาปะปนกับหาดทรายขาวละเอียดเกิดเป็นสีชมพูอ่อนละมุนที่เกาะโคโมโดนี้เป็นแหล่งดำน้ำยอดนิยมแห่งหนึ่งของอินโดนีเซียพร้อมๆกับเป็นที่อาศัยของมังกรโคโมโดสัตว์ในตระกูลตะกรวดหรือตัวเงินตัวทองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกรวมกว่า1,000 ตัวสัตว์ท้องถิ่นที่อาจจะมีความยาวได้ถึง3 เมตรสามารถพบได้เฉพาะที่เกาะแห่งนี้และเกาะบริเวณใกล้เคียงเท่านั้น 5. ถ้ำบานากิลโปรตุเกส
ถ้ำธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเลและลมที่พัดกัดกร่อนจนกลายเป็นช่องหินโค้งได้รูปโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านบนที่กลายเป็นสกายอายช่องแสงทรงกลมขนาดใหญ่รับกับหน้าผาหินปูนที่มีลวดลายงดงามตามธรรมชาติและหาดทรายขาวละเอียดด้านล่างที่สามารถเข้าถึงได้โดยการล่องเรือเข้าไปเท่านั้นโดยต้องดูเวลาน้ำขึ้นน้ำลงที่เหมาะสมถ้ำบานากิวนับเป็นหนึ่งในถ้ำที่มีชื่อเสียงระดับโลกและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศโปรตุเกสโดยมีชายหาดที่สวยงามอีกหลายแห่งตั้งอยู่ใกล้ๆกัน 6. หาดลับในหมู่เกาะมาริเอตาเม็กซิโกที่นี่เป็นภูมิประเทศผสมผสานระหว่างธรรมชาติและฝีมือมนุษย์โดยหมู่เกาะมาริเอตาซึ่งตั้งอยู่ห่างไกลผู้คนนอกชายฝั่งเมืองเปอร์โตบายาฟตาในมหาสมุทรแปซิฟิกเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำเมื่อหลายพันปีก่อนจึงเกิดเป็นโขดหินและถ้ำจำนวนมากส่วนหาดลับที่มีลักษณะแปลกตานั้นเกิดจากการทดลองระเบิดของกองทัพเม็กซิโกในช่วงสงครามโลกครั้งที่1จึงเกิดเป็นหลุมยุบเจาะเป็นช่องด้านบนและมีหาดทรายลึกลับอยู่ด้านในสร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศจนต้องประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติการจะเดินทางเข้าไปที่นี่ต้องมีผู้เชี่ยวชาญนำทางและจำกัดจำนวนผู้เข้าชมโดยจะต้องว่ายน้ำผ่านถ้ำยาวประมาณ100เมตรจึงจะสามารถเข้าถึงพื้นที่สุดมหัศจรรย์นี้ได้ 7. หน้าผาบันไดของชาวเติร์กเกาะซิซิลี อิตาลีหน้าผาหินปูนสีขาวยาวประมาณ50เมตรนี้ผ่านการกัดเซาะของลมและน้ำทะเลสะท้อนกับแสงแดดทางตอนใต้ของเกาะซิซิลีจนเกิดเป็นภาพที่สวยงามราวกับผลงานศิลปะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินหน้าผาจะถูกอาบด้วยแสงสุดท้ายของวันจนเกิดเป็นสีสันที่น่าประทับใจที่นี่มีชื่อเรียกในภาษาอิตาเลียนว่าสกาลาเดตรูกีนั่นเป็นเพราะความลาดชันที่ดูเหมือนกับขั้นบันไดซึ่งในยุคกลางมีโจรสลัดชาวเติร์กหรือตุรกีรุกล้ำเข้ามาจอดเรือในบริเวณนี้แล้วเดินไต่หน้าผาเข้าไปปล้นชาวบ้านที่อาศัยอยู่โดยรอบแต่ปัจจุบันได้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและจุดถ่ายภาพยอดนิยม 8. เมืองสิงโตใต้บาดาลซือเฉิงประเทศจีนที่นี่ได้รับการขนานนามว่าแอตแลนติสแห่งตะวันออกเป็นเมืองใต้บาดาลตั้งอยู่ในมณฑลเจ้อเจียงเดิมที่นี่เป็นเมืองโบราณที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นเมื่อราวค.ศ. 208มีอายุเก่าแก่กว่า 1,800 ปีและรุ่งเรืองต่อมาในสมัยราชวงศ์หมิงและชิงแต่ก็ต้องจมอยู่ใต้น้ำเมื่อปี 1959 หลังการสร้างโรงไฟฟ้าและเขื่อนกั้นแม่น้ำซินอันทำให้พื้นที่ดั้งเดิมของเมืองกลายเป็นทะเลสาบเฉียนต่าวหรือทะเลสาบพันเกาะหลังจมอยู่ใต้น้ำลึกประมาณ 26-40 เมตรมานานกว่า 60 ปีแต่สิ่งก่อสร้างต่างๆโดยรวมซึ่งรวมถึงซุ้มประตู 265 แห่งยังคงอยู่ในสภาพดีส่งคุณค่าทางประวัติศาสตร์และกลายเป็นแหล่งดำน้ำสำหรับผู้ที่ชื่นชอบของเก่าและเมืองโบราณ 9. อนุสาวรีย์ไวกิ้งนอร์เวย์สว r ตไอเฟียเป็นชื่อของอนุสาวรีย์ที่มีความหมายว่าดาบในหินหรือเป็นรูปดาบของชาวไวกิ้งที่ทำจากทองแดงจำนวน3เล่มสูง10เมตรมาฝังลงไปในหินบนเนินเขาใกล้กับฟยอร์ดหรืออ่าวแคบๆที่อยู่ระหว่างหน้าผาสูงชันอันเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งดาบ3เล่มนี้บ่งบอกถึงสันติภาพความสามัคคีและอิสรภาพเพื่อระลึกถึงยุทธการฮับฟยอร์ดที่รวมชาตินอร์เวย์ภายใต้การปกครองของพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวโดยดาบที่มีขนาดใหญ่นั้นแทนชัยชนะส่วนดาบขนาดเล็กทั้งสองคือแทนผู้แพ้การสู้รบนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ปีค.ศ. 872แต่ตัวอนุสาวรีย์เพิ่งจะมีการจัดสร้างและเปิดอย่างเป็นทางการในปี 1983 ชาวอับดุลไททูบเคยไปเยือนที่เรากล่าวถึงมันนี้ที่ไหนกันบ้างหรือใครมีสถานที่อื่นใดที่งดงามราวกับใช้ AI สร้างขึ้นมาสามารถแบ่งปันกันในความเห็นได้เลยนะครับ